รอเลยคันนี้ข้างในเป็นสนามฟุตบอลนะครับใจเย็นโอ้ยสะอาดนะครับคันนี้สวยมากต่อช่วงแล้วโอ้ยมิชลินโดนกิ่งไม้เลย
เรียบร้อยครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม